ที่โกโก้ถุงนึงนะครับครับผมอันนี้ไม่เข้มครับบ๊วยแก้วใหญ่ครับผมครับผมรับอะไรดีใส่แก้วหรือถุงครับใส่แก้วก็ได้ครับผมรอคิวครับ
เข้าหน้าแรกแล้วก็เราชนะ มันดีเอาไว้เยอะเดี๋ยวมันออกไม่สามารถ แค่ร้อยเก้าเลย ครับผมโอเลี้ยง25 บาทได้ละครับ
อนนะครับหวานน้อย15 บาทชาร้อน2 ถุงจ้ะ ครับผมขอบคุณครับ